went to look for a snack, and I heard that in this town there is the most famous bakery shop in the town that is called Jalon Krung, and it's called Panlee Bakery. It's definitely the one that you should visit in this town. Panlee Bakery has a variety of fresh breads, and what's so special about this place is one thing, that the softness of them can make this shop win any others in the district. People keep coming to this shop regularly, but for what reason? It's a legend, as I heard that this place has been open for many years ago already. And today I'm with the owner of this bakery shop, พี่อู๋สวัสดีค่ะ สวัสดีครับอยากรู้ว่าที่นี่อะไรที่เป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดเลยคะสำหรับใช่ร้านนี้ก็เปิดมา65ปีละส่วนใหญ่คนต่างชาตินะครับชอบขนมปังไส้สังขยาโอ้ค่ะใช่สังขยาเพราะว่าที่ร้านที่บ้านเขาครับจะไม่มีกะทิไม่มีใบเตยใช่ครับก็คนมาถึงเขาก็อยากลองทานสิ่งที่เขาไม่เคยทานครับเป็นกะทิเป็นใบเตยแล้วก็ไส้ครีมหวานหอมเนี่ยครับแล้วก็เป็นพวกคุกกี้กุ้งแห้งเนี่ยครับเพราะว่าคุกกี้ส่วนใหญ่จะเป็นคุกกี้รสหวานนะครับแต่ว่าต่างชาติเขาก็จะเริ่มแบบเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นรสเค็มได้ยังไงอย่างเงี้ยครับก็เราก็ใส่เป็นตัวกุ้งแห้งลงไปเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะซื้อกลับไปฝากที่บ้านเขาอย่างเงี้ยครับทำไมถึงเลือกที่จะใส่กุ้งแห้งลงไปในคุกกี้ใช่เพราะส่วนใหญ่คนคิดว่าคุกกี้มันต้องออกรสหวานทานแล้วก็ทานเยอะๆแล้วมันก็จะเลี่ยนนะครับแต่เราก็ทำคุกกี้ที่แบบว่าคนที่อยากทานหวานน้อยหรือไม่ชอบทานหวานได้ทานเนี่ยครับก็จะเป็นออกมาเป็นคุกกี้กุ้งแห้งนะครับค่ะอยากรู้ประวัติความเป็นมาของร้านนี้นี่เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกว่าเปิดมาหลายปีแล้วหลายปีแล้วครับเปิดตั้งแต่ปี 1950 นะครับ 2493 ก็ 67 ปีใช่พี่ก็เป็นรุ่นที่ 4 ครับรุ่นที่4แล้วใช่ถ้าเล่าเป็นคร่าวๆก็คือเล่าเป็นรุ่นยุคอย่างยุคแรกเป็นยุคของอาม่าครับก็คือมาจากเมืองจีนเลยแบบที่โลสำเภามาอะไรอย่างนี้เลยใช่นั่งเรือมาเลยก็ขนมที่ทำยุคแรกนั้นก็จะเป็นพวกขนมปังปอนขนมปังหัวกะโหลกขนมปังปอนคือยังไงขนมปังปอนขนมปังหัวกะโหลกเนี่ยครับอ๋อแบบนี้เลยเหรอคะใช่พอหลังจากที่เป็นยุคแรกที่เป็นของรุ่นอาม่าที่ขายพวกขนมปังปอนขนมปังหัวกะโหลกไม่มีไส้ยุคที่2จะเป็นรุ่นของคุณป้าก็จะเริ่มพัฒนาละเริ่มมีขนมปังที่มันใส่ไส้มากขึ้นอย่างตอนนั้นคุณป้าก็มีโอกาสได้กลับไปเยี่ยมบ้านที่จีนผ่านฮ่องกงอย่างนี้ครับเขาได้มีโอกาสลองทานซาลาเปาไส้หมูแดงแล้วก็รู้สึกว่าโอเคมันรสชาติมันดีนะน่าจะมาปรับให้เหมาะสมกับรสชาติของคนไทยได้ครับก็นำกลับมาปรับปรุงรสชาติของซาลาเปาไส้หมูแดงให้เปลี่ยนเป็นขนมปังไส้หมูแดงซึ่งขายดีตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็ยังคนเข้ามาที่ร้านก็ยังถามหาขนมปังไส้หมูแดงอยู่ก็คือขนมปังไส้หมูแดงนี้ดังมาตั้งแต่ใช่ตั้งแต่แบบปีก่อนใช่ 40-50 ปีก่อนเลยอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอมารุ่นต่อไปรุ่นคุณแม่พี่ขนมปังก็จะเริ่มมีหลากหลายขึ้นมาอีกแต่ว่ายุคนั้นก็จะเป็นยุคปี 40 พอดีเศรษฐกิจมันก็ตกต่ำเบเกอรี่คนลูกค้าที่มาซื้อก็จะน้อยลงหน้าร้านอย่างนี้ครับเบเกอรี่มีหลากหลายมากขึ้นหน้าร้านซบเซาแต่ก็จะมีธุรกิจใหม่ที่เกิดขึ้นก็คือเริ่มมีคนเข้ามาแล้วก็บางคนตกงานบางคนอยากได้รายได้เสริมก็จะมีการรับขนมเพื่อจะไปขายต่อแล้วก็จะมีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็นช่องทางของการขายส่งนะครับพอมารุ่นของพี่บอกว่าธุรกิจเบเกอรี่มันเริ่มมีหลากหลายละถ้าเข้าตามห้างตามเซเว่นหรือบางคนก็มีการลองทำทานเองทำกันเองที่บ้านอะไรเนี่ยครับคือเอาสูตรไปทำใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้สูตรมันไม่ได้เป็นความลับอีกต่อไปใช่ไหมครับคือสูตรมันสามารถหาได้หมดเลยใน Google ในหนังสือทุกอย่างมันมีสูตรหมดแต่ขึ้นอยู่กับว่ารสชาติที่ลูกค้าเคยทานรสชาติที่ลูกค้าเคยสัมผัสเป็นรสชาติดั้งเดิมที่เขายังอยากทานอยากสัมผัสอยู่เขาก็จะกลับมาซื้อที่ร้านเรานะครับแล้วก็พอรุ่นพี่ปุ๊บเราก็เริ่มมีมุมกาแฟมากขึ้นครับมีที่นั่งสำหรับลูกค้าให้มากขึ้นทั้งลูกค้าชาวไทยแล้วก็ลูกค้าชาวต่างชาติอย่างลูกค้าปัจจุบันนี้ครับของที่ร้านถ้าลูกค้าที่ walk in เข้ามาที่ร้านแล้วก็มานั่งทานกาแฟแล้วก็นั่งทานอาหารเช้าไม่ว่าจะเป็นชุดแบล็คฟาสต์เป็นแซนด์วิชเป็นสปาเกตตี้อย่างนี้ครับก็น่าจะเป็นครึ่งได้เลยแล้วก็ตรงนี้จากศูนย์กลางที่เคยเป็นศูนย์กลางคมนาคมมันเปลี่ยนไปแต่ก็จะมีลูกค้าต่างชาติมากขึ้นเพราะว่าแบบก็มีโรงแรมเกิดขึ้นทั้งโรงแรมทั้งโฮเทลเกิดขึ้นมากเลยครับก็เลยแบบส่วนใหญ่เขาก็มากินเบรคฟาสต์ที่นี่ใช่ครับอ๋อค่ะแล้วก็ที่ร้านเนี้ยใน TripAdvisor เป็นอันดับที่5เพราะแล้วก็พวกค
คนต่างชาติอะครับก่อนเขาจะทานอะไรเขาจะหาข้อมูลก่อนเขาจะหาข้อมูลว่าถ้ามาย่านนี้จะต้องมาร้านไหนจะต้องทานอะไรนะครับเวลาเขาเข้าไปเซิร์ชดูอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นว่าทุกคนเข้ามาถึงก็จะสั่งเหมือนกันเลยอยากได้ขนมปังสังขยาอยากทานไทยไอซ์ทีอยากทานชาไทยที่เขาไม่เคยทานอย่างเนี้ยครับเอามาถึงแล้วก็อาหารเช้าเราขายทั้งวันเนี่ยครับแล้วก็มีที่นั่งทานมี Wi-Fi ให้ฟรีเนี่ยครับฝรั่งก็จะเข้ามานั่งทานกันก็เป็น full breakfast เป็น full breakfast เลยใช่ครับขอบคุณมากนะคะขอบคุณครับยินดีครับ